วันนี้มีเรื่องเล่าจากหมู่บ้านเล็กๆริมป่าช้าที่ชาวบ้านพูดกันว่าปากดีอยู่หัวปากร้ายอยู่หางก่อนหน้านี้หมู่บ้านแห่งนี้เคยเป็นที่ที่คนอยู่กันอย่างสงบสุขจนกระทั่งเรื่องร้ายๆเริ่มเกิดขึ้นก่อนอื่นให้เราย้อนกลับไป3 เดือนที่แล้วตอนที่ยายชมยังมีชีวิตอยู่ยายชมวัย70 ปีเป็นคนดีของหมู่บ้านมักจะแจกขนมไทยให้เด็กๆหลังจากไปวัดแต่ช่วงสุดท้ายของชีวิตยายชมเศร้าหมองเพราะในหมู่บ้านมีคนหนึ่งที่ชอบพูดยายชมนี่แหละน่าโทรมเหลือเกินคงเป็นโรคร้ายแน่ๆจริงๆนะถ้าเป็นโรคติดต่อเราจะติดกันหมดคำพูดนี้แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านคนเริ่มหลีกเลี่ยงยายชมเด็กๆก็ไม่กล้าเข้าใกล้ยายชมเลยเศร้าใจจนกระทั่งเจ็บป่วยจริงๆ2 อาทิตย์ต่อมายายชมเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเพราะความเศร้าโศกและเหงาไม่มีใครคอยมาหาเหมือนแต่ก่อนงานศพของยายชมมีแต่พระและเด็กๆที่เคยได้รับความดีจากท่านส่วนคนอื่นๆกลับไม่กล้ามาใกล้เพราะกลัวโรคติดต่อหลังจากยายชมจากไปไม่นานก็มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นอีกเห็นเมียลุงแสงไหมเดี๋ยวนี้กลับค่ำทุกวันคงแอบมีชู้แน่ๆไปทำงานที่ไหนกันเนี่ยถึงกลับดึกขนาดนี้คำพูดนี้ก็แพร่กระจายเหมือนไฟรามทุ่งจนถึงหูลุงแสงสามีของหญิงสาวคนนั้นแกไปไหนมาทำไมกลับดึกทุกวันคนอื่นเขาว่าแกมีชู้ฉันไปทำงานเก็บผลไม้ที่สวนลุงใหญ่น่ะต้องเดินทางไกลเลยกลับดึกจริงเหรอแล้วทำไมต้องแต่งหน้าด้วยล่ะตัวไม่เห็นมอมแมมเลยไปจริงเหรอเห็นไปหลายวันแหละการนี่ยังไงฉันไปทำงานละสิแต่ความสงสัยที่ถูกปลูกฝังแล้วยากจะหายไปลุงแสงเริ่มต้องสงสัยภรรยาเฝ้าดูทุกความเคลื่อนไหวในที่สุดครอบครัวที่เคยอบอุ่นก็เสียงทะเลาะกันทุกวันสุดท้ายต้องแยกทางกันลูก2 คนต้องอยู่กับพ่อส่วนแม่ก็ย้ายไปอยู่กับญาติวันหนึ่งมีหญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามาในหมู่บ้านใส่เสื้อผ้าขาวซีดหน้าตาแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนพูดอะไรก็คิดบ้างนะแกเป็นใครมาสอนข้าทำไมข้าพูดแค่ความจริงเท่านั้นเองความจริงหรือแค่คำพูดที่ชอบทำลายชีวิตคนอื่นฮ่าฮ่าฮ่าทำไมถ้าฉันไม่พูดคนอื่นก็พูดกันเยอะแยะป้านวลหัวเราะเยาะไม่ใส่ใจคำเตือนหญิงชราคนนั้นก็เดินจากไปอย่างเงียบๆแต่ก่อนจะหายไปในความมืดเธอหันมาพูดประโยคสุดท้ายจำไว้ป่าช้าแห่งนี้มีหลายสิ่งที่ยังไม่หลับไหลคืนนั้นป้านวลฝันร้ายในฝันเธอเห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางคนหน้าตาซีดเผือกทำไมเจ้าถึงว่าร้ายพวกเราแม้แต่ตอนเราตายแล้วเจ้าก็ยังไม่หยุดไม่ใช่ข้าแค่ป้านวลตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อออกทั้งตัวแต่เธอก็ยังคิดว่าเป็นแค่ฝันร้ายไม่ใช่คำเตือนเช้าวันต่อมาป้านวลกลับไปนั่งที่เดิมหน้าร้านขายของชำและเริ่มพูดอีกครั้งกับคนที่มานั่งจิบกาแฟยามเช้าและคนที่เดินมาซื้อของและทักทายทุกคนที่เดินผ่านไปมาคืนนั้นฝนตกหนักอากาศเย็นเยือกป้านวลเดินกลับบ้านช้าเพราะไปงานแต่งงานที่บ้านญาติระหว่างทางเดินผ่านป่าช้า
ป้านวลเริ่มรู้สึกไม่สบายตัว และเหนียวตัวเพราะเหงื่อแตกและใจหวิวเพราะความมืดที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ป่าช้าแห่งนี้จะมีอะไรน่ากลัวพวกผีปีศาจคนตายแล้วก็แค่เน่าเหม็นข้าไม่กลัว จู่ๆฟ้าก็ผ่าลงมาที่ต้นโพใหญ่ใกล้ที่ที่ยายชมเคยนั่งสวดมนต์ทุกวันป้านวลสะดุ้งกับแสงไฟพอเงยหน้าขึ้นเธอเห็นเงาคนยืนอยู่ริมทางนั่นคือยายชมในร่างที่ซีดเผือกตาโบมือเหี่ยวยืนชี้นิ้วมาที่ป้านวล ทำไมเจ้าถึงทำกับข้าแบบนี้ ข้าไม่เคยทำอะไรเจ้าเลย ยายชมยายตายแล้วนี่ ใช่ ข้าตายแล้ว ตายเพราะเจ้า ตายเพราะคำพูดของเจ้า ป้านวลถอยหลังแต่ขาก้าวไม่ออกเพราะรอบตัวเริ่มมีเสียงกระซิบเยอะขึ้น เจ้าบอกว่าข้าเป็นโรคร้าย เจ้าทำลายครอบครัวข้า เจ้าไม่เคยหยุดพูดร้ายว่าคนอื่น ทั้งที่ไม่รู้ความจริง จู่ๆก็มีเสียงคุ้นๆดังขึ้น นั่นคือเสียงของลูกสาวลุงแสง ทำไมป้าต้องทำลายครอบครัวหนู ป้าทำให้หนูไม่มีแม่ เพื่อนๆล้อหนูว่าแม่มีชู้ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าแค่ แค่อะไร แค่พูดความจริงเหรอ พูดแต่สิ่งที่ทำลายชีวิตคนอื่นใช่ไหม ป้านวลพยายามอธิบาย แต่จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีมือมาบีบคอ เสียงที่เคยแสบคันกลายเป็นแค่เสียงแหบแห้ง ตั้งแต่นี้ไป ปากที่เคยทำลายชีวิตคนอื่น จะไม่มีวันเป็นพิษภัยอีก รุ่งเช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบป้านวลนอนสลบอยู่ริมป่าช้า ใกล้ต้นโพที่ถูกฟ้าผ่า ป้านวลเป็นอะไร ป้านวลฟื้นขึ้นมาพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงไม่ออกเหลือเพียงเสียงหายใจคลืดคลาด แปลกนะ เส้นเสียงไม่เสียหายเลย แต่ทำไมพูดไม่ได้ ป้านวลพยายามจะอธิบาย แต่ไม่มีเสียงออกมาคำพูดกลายเป็นเพียงเสียงในหัวที่ไม่มีใครได้ยิน บางครั้งเวรกรรมไม่ต้องรอนาน และคนที่ใช้ปากทำร้ายผู้อื่น อาจถูกทำให้ปากนั้นไร้ค่าไปตลอดกาล จบแล้วจ้า โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป